มีของใช้ภายในบ้านนะคะมาแนะนำอีกแล้วนะคะตัวนี้นะคะเป็นถุงขยะหูหิ้วนะคะแบบฉีกนะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะจำนวน200ใบนะคะนี่นะคะใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะแค่ดึงออกมาจากกล่องนะคะตรงข้างกล่องแบบนี้นะคะสะดวกมากเลยค่ะขนาดถุงนะคะก็จะขนาด45x60เซนนะคะถุงขยะของเขานะคะก็จะไม่มีกลิ่นนะคะมีความเหนียวนะคะไม่หนาและก็ไม่บางจนเกินไปนะคะใครนะคะที่กำลังมองหานะคะถุงขยะนะคะไว้ใช้งานแนะนำเลยนะคะตัวนี้200ใบนะคะราคาแค่หลัก10กดในตะกร้าได้เลยจ้า